คือผู้เล่นโจ๊กเกอร์บอกที่เขียนเรื่องใครคิวสัตว์ใครคิวไอคิวว่ากันรู้ไหมไอคิวรู้จักไหมเงินกูโคตรเยอะขนาดไม่ฟาร์มนะครับน้องมึงจะลาดนอกบอกกูคนดีโย่คนดีไม่ห่างเลยแพ้กันได้โลกบอกไม่รู้ก็มึงแจกกันเนาะอยากเล่าบัตรอยากเล่าบีบีว่ะกูพูดถึงดีใครวะบักเกเดตมึงอย่าแจ้งเด็ดเป็นบอสไม่เล่นแล้วมันตายแล้วไปกับฟามีครุกฟวยอยากอยู่มหาไทยวะเฮ้ยกูก็อยากอยู่มหาไทยตอนนี้ทำไมวะมีอะไรคุยกันแล้วคือบอกว่าได้ดีป่ะใช่มันใส่ควายแตกกลับบ้านก่อนอยากอยู่มหาไทยมากเลยกูก็อยากอยู่อะไรวะไม่รู้เลยบอกแล้วเกมชนะบอกแล้วกูบอกกูอยู่มหาไทยไม่ใช่ชนะเลยว่ะถ้ากูอยู่มหาไทยดีกว่าเสียงมาปังก็เจ็บหัวเสียงลมแหนมไหมเราไหมมันจะไฟออกเนี่ยมันจะไฟออกละดีป้อมไม่ได้เด็กวานได้ไปคิดกะหากินเองว่าเป็นร้านเด็กอื่นนั่นแหละมาแล้วดิฉันกูวิ่งทะลุป้อมมันไม่ได้จบดิฉันกูวิ่งทะลุป้อมอย่าแจกมึงเข้าใจไหมมึงอย่าแจกเจ็บเป็นไม้หัวร้อนมาดิเอาจะเด็กมึงเล่นเหี้ยอะไรมึงไม่มาแก๊งล่ะแทงไอ้เหี้ยกูจะร่วงกระเป๋าจะตายไอ้เหี้ยมันจะเด็กมึงเล่นเหี้ยอะไรไอ้หมดได้หมดเอาดิถ้ามันจะเด็กมึงเล่นเหี้ยชนะเหี้ยลูกเอาเพลงแบบที่เดินนะต่อนะจนเดียวกันมันมีหน่อยแสบหูโรงเรียนเขาเคยขาดที่ขาดการตัวไปฟังมา30 บาทเดี๋ยวผมจ่ายนะพี่พี่ออกให้ผมก่อนอย่างเงี้ยพี่สงสารเด็กด้วยนะจำลำไหนที่อยู่ผมพี่โอเคพี่เบี่ยงผมคนละครึ่งนะมันออกถอยเลยสวยโดไอ้อามิสันมาแล้วบางอเมซอนกูมาแล้วพี่จะหาเรียนกูไม่ใช่พี่เลี้ยงกูยังไม่จ่ายพี่เลยเมื่อกี้เขามาทวงเลยมันเซ็นของเฮ้ยปุ๊กรู้ได้มึงปิดก่อนกูรำคาญไม่มีที่เล่นแล้วหำไอ้บอลแล้วครับโดได้ยินไหมครับปุ๊กที่กูเล่นเดี๋ยวเซียน
เดี๋ยวเทียนแล้วมึงแบบเก็บหมดป่าได้เลยมึงเชื่อไหมเก็บหมดป่าเดี๋ยวเทียนเก็บหมดป่า แล้วใครวะตัว ไฟ ใช่เดี๋ยวเทียนเก็บหมดป่าได้หรือเปล่ามึงเล่นเลยแล้วมึงรอไปร้านเราป่าโอเคเดี๋ยวการนั่งเล่นเถอะ ทุกคนเล่นตีนนี่ไม่ใช่ของคุณวิ่งไป ไอ้บอเย็ดเปี้ยเลยบอยฟ้าเย็ดเลยบอเอาเล่นเลยเอาเล่น เอ้ยกูบอกแล้วเล่นดีกว่าเล่นโจ๊กเกอร์กูบอกแล้ว กูโจ๊กเกอร์เก่งของแมนจริงบ่แมนโคตรหลอกฟ้าออกของนี้ปล่อยให้มึงโง่หรือฉลาดไอ้เหี้ย ฉลาดกับมึงได้ทัน ขอโทษครับแมนไอ้เหี้ยมึงดูแมนดิไอ้สัตว์ปังมังดูแมนต่อไปเรื่อยต่อที่อะไรบวกจบเลย คือว่าเพนด้าโคตรกะมาจบเลยมันไม่รู้มันเป็นเอาพาจาเปล่าเป็นเอาพาจาเนี่ยจบเลยเดี๋ยวเอาคุณแทงแล้วไม่มาตีไหนว่ามึงจ้าแต่เอามึงบอกให้จบเองปังก็ไหนจบอ่ะเฮียหลอนลอยควานเลยไม่รู้ผมว่าพี่เยอะกว่าแม่ไม่รู้ผมว่าจบเลย ถูกไหมอุ้ยแสบหูปิดเถอะโอเคเดี๋ยวกูลดเสียงเพิ่มนะปิดเลยก็สตรีมไม่รู้เรื่องนี่สตรีมอ่ะสตรีมเด็กสวัสดีที่อะไรไปฮัลโหลครับสวัสดีครับท่านผู้ชม1,000 คนครับผมสวัสดีครับโอ้โหกูปิดช่องแล้วกูปิดแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ไอแลนด์ห้องตายเนี่ยเอาไว้ไม่ใช่กูตีโคตรแรงตอนเนี้ยนี่กูตีแรงมากเลยตอนนี้ดูดิสวัสดีครับท่านผู้ชมกูปิดไปแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมจบเลยเสียเวลาเล่นเป็นมึงดูแมปเด็กตังเงียบพี่วุ่นวายเอามาดิมึงมาบวกกันดิบอกเลยจะกูแทงเข้าไปแล้วกูเป็นเพื่อนอะไรวะเป็นเดฟสวยชนะว่าไม่ตกแรงไหมกูบอกแล้วเล่นดีๆมันก็ไม่ตกแรงหรอกเดฟสวยเดฟเอาเดฟต้องดีมากมีเดฟ